สวัสดีครับผมนายคุณศิลป์คงจิตรหัสนักศึกษา631046019 8วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องรูปแบบและการวัดสัญญาณรบกวนนั้นอันแรกนะครับสัญญาณรบกวนนะครับคือสัญญาณไฟฟ้าในวงจรที่เกิดขึ้นนอกเหนือไปจากสัญญาณที่ได้ออกแบบการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่งผลให้อุปกรณ์ที่ถูกรบกวนนั้นเกิดข้อบกพร่องในการทำงานและบางครั้งอาจทำให้ผู้ใช้อุปกรณ์นั้นเกิดอันตรายได้นะครับต่อมานะครับเป็น evaluating method นะเราจะนิยมวัดค่านะครับ RMS นะครับตัว evaluating meter นะเราจะใช้วัดสัญญาณนะครับและค่าความร้อนนะครับเราจะวัดด้วย temperature sensor นะเป็นตัววัดนะครับตัวนี้ส่งสัญญาณมาที่ DC amplifier นะครับเป็นตัวกระแสสัญญาณนะครับครับเป็น spectrum analyzer จะมีรูปประมาณนี้นะ HSR นะครับนะครับจะมีหน่วยเป็นนะครับเดซิเบลมานะครับ signal to noise ratio นะครับค่าอัตราส่วนของ signal และ noise โดยค่าที่ได้สามารถนะครับใช้เปรียบเทียบระดับของสัญญาณและ noise ได้นะต่อมานะครับเป็น spectrum analyzer เป็นอุปกรณ์ที่สามารถวัดสัญญาณที่มีความถี่สูงได้นะเช่นความถี่จากเสาอากาศนะครับและ Spectrum Analyzer สามารถและแสดงค่าในรูป Frequency Domain และ Amplitude ของสัญญาณได้ด้วยนะครับมานะครับเป็น Noise Finger Measurement นะครับตัวแรกนะเป็น Noise Power นะสูตรนะครับคือ PN เท่ากับ kB/TB นะตัวที่สองนะครับ คือ noise factor นะตัวนี้นะครับ F เท่ากับ SNRI ส่วนด้วย SNRO นะตัวสุดท้ายนะครับเรื่องนี้นะคือ noise finger นะครับ NF เท่ากับ10ลบ F เท่ากับ SNRI decibel ลบ SNRO decibel นะครับผมนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ